ประมาณกี่โลอะแม่ประมาณฮะ3-4 โลประมาณกี่โลอะแม่ประมาณฮะ3-4 โลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับประมาณกี่โลอะแม่ประมาณฮะ3-4 โล
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ